มันเป็นคำเรียกถึงกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมเหมือนคล้ายๆแบบว่าไร้ซึ่งประโยชน์หลายๆคนเนี่ยจะ refer ถึงคนทุกๆกลุ่มเนี้ยว่าเป็น loser หรือว่าไอ้ขี้แพ้โอ้โหซึ่งสำหรับผมเนี่ยไอ้ที่คำว่า loser มันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามึงจะโดนเรียกว่าเป็น loser ผมก็เลยพยายามไปนั่งทำความเข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละกลุ่มแล้วก็มานั่งพิจารณาว่าเราเรียกคนกลุ่มพวกนี้ว่า loser ได้ไหมแต่ก่อนที่จะมาถามพี่บวงว่าเรียกได้ไหมเนี่ยเรามาไล่ดูกันแต่ละอันก่อนเอาอันแรกก่อนที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยจะเป็นคน3กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเอาที่มันเป็นเทรนด์ใหญ่ๆนะถ้าเกิดว่าในช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาใครแบบว่าตามสแตนดาร์ดอะไรเงี้ยมันจะมีบทความออกมาอยู่แล้วมันเป็นเทรนด์ใหญ่ที่ประเทศจีนเลยพี่บวงที่ไต้หวันก็มีไม่ว่าจะไอ้นิโตะหรือว่าไอ้ที่ของญี่ปุ่นที่เรียกว่าเนโซเบะริโซกุเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศเดียวแต่มันเกิดขึ้นในเจเนอเรชันเราเยอะภาษาจีนเนี่ยเอาคนกลุ่มแรกก่อนกลุ่มเนโซเบะริโซกุถ้าเกิดเทียบกับภาษาจีนนะมันจะมีเทรนด์ของคำว่าถังผิงซึ่งทั้งคำญี่ปุ่นและคำจีนเนี่ยถังผิงเนี่ยแปลออกมาเป็นไทยจะแปลเหมือนกันเลยคือแปลว่านอนราบมันเป็น value ของสังคมแบบใหม่หรือคนเจเนเรชันใหม่ที่ได้รับผลกระทบมาจากโลกแห่งอินเทอร์เน็ตที่มันเปิดหมดแล้วเราเกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับทุกๆอย่างที่มันสุดโต่งเพราะว่ามึงเห็นคนประสบความสำเร็จทุกด้านมึงเห็นคนหน้าตาหล่อสวยหุ่นดีมีฐานะอาชีพการงานดีครอบครัวอบอุ่นคือคนมันอวดกันหมดทุกอย่างแล้วมันก็เป็นความเครียดขั้นสูงบวกกับปัญหาของการเมืองและเศรษฐกิจของหลายๆประเทศที่ไม่มีการแข่งขันสูงแต่ว่ารายได้หรือผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ตามมันเลยมีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ามึงเหนื่อยกับการแข่งขันมากจนมึงรู้สึกว่ามึงไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เพราะว่าเกมนี้มันไม่แฟร์มันก็เลยผลักให้เขาเรียกว่าไอ้คนกลุ่มเนี้ยนะกลุ่มแรกเนี่ยถังผิงเนี่ยกลุ่มนอนราบเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นปัญหากับสังคมแต่เขาเลือก value ชีวิตแบบใหม่เขาตัดตัวเองออกจากคนส่วนรวมจาก value ของคนส่วนมากที่พยายามจะแข่งขันมีทุกอย่างในชีวิตนะมีครอบครัวมีรถขับมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไม่ดิ้นรนกับความสำเร็จในแบบเดิมๆแต่พยายามหาความสงบและรูปแบบชีวิตของตัวเองใหม่ๆไม่ไล่ตามเงินเดือนสูงๆละบ้านจะมีหรือไม่มีก็ได้เอาไว้ว่ามึงมีที่พักแล้วกันรถเป็นถึงมีก็ได้ครอบครัวก็ครอบครัวที่มีอยู่ถ้าดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสร้างอันใหม่ถ้าเกิดจะเหนื่อยอะไรเงี้ยก็คือฉีกออกไปเลยแล้วก็อาจจะมีความแอนทายสังคมเล็กๆไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลอันนี้เป็นคนกลุ่มแรกซึ่งมันก็พูดยากว่า value ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามึงยอมรับให้กับความพ่ายแพ้ของตัวมึงต่อสังคมหรือมันเป็นการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งผมว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับปัจเจกแต่ละคนแล้วว่าเหตุผลที่คุณออกมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแต่กลุ่มนี้กลุ่มถังผิงกลุ่มนอนราบหรือภาษาญี่ปุ่นเนโซเบริโซกุเนี่ยเท่าที่ผมทำความเข้าใจคือส่วนมากมันเป็นประสบการณ์ระยะสั้นส่วนมากนะคือผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะรู้สึกยอมแพ้ในบางมุมของชีวิตแล้วคุณก็ถอนตัวออกมาจากสังคมแล้วก็ไม่เลือกเดินตามแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะมันเป็นเหมือนช่วงพักเบรกมากกว่าที่มันพักเหนื่อยเบิร์นเอาท์แต่ว่าคนอายุ36อย่างผมเนี่ยแล้วผมเคยผ่านช่วงนอนราบมาแล้วเนี่ยผมเคยคุยกับช่องส่วนตัวผมในโอ้ยวอลโตนะพี่บวงคือผมว่างงานมานานมากก่อนที่ผมจะมาทำพอดแคสต์เนี่ยผมว่างงานแบบหลายปีเลยผมเข้าใจความรู้สึกสำหรับบางคนนะหรือสำหรับตัวผมเนี่ยมันเป็นช่วงเหมือนช่วงพักแต่ว่ามึงจะไม่สามารถเป็นแบบนี้ไปได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันมีความทะเยอทะยานหรืออยากจะเติมเต็มได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบหรือว่าทำอะไรอย่างมีประสิทธิภาพมีประโยชน์ต่อสังคมอะไรเงี้ยพอมันอยู่ไปในสภาวะนอนราบไปสักพักหนึ่งอ่ะคนส่วนมากมันก็จะพยายามหาทางดิ้นหลุดออกมาคนที่มันหาทางออกได้มึงก็จะกลับมาแข่งขันเหมือนเดิมแต่คนที่อาจจะไม่ได้มีศักยภาพทุกด้านเลยมันก็อาจจะอยู่แบบนอนราบแล้วก็มีความสุขไปได้คนแบบนั้นผมก็เคยเห็นก็คือคุณอยู่แบบนี้แบบระยะยาวแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถมีความสุขกับ value อันใหม่ได้แล้วก็ไม่สามารถหาหนทางใหม่ที่จะกลับมาเข้า track ได้
มันจะกลายไปเป็นกลุ่ม2พี่บวงกลุ่ม2เนี่ยภาษาจีนเขาต้องใช้คำว่าไปลั่นอันนี้เนี่ยมันจะเริ่มลึกเข้ามาละไปลั่นภาษาจีนถ้าแปลให้เป็นไทยแปลว่าปล่อยเน่ามันจะเริ่มเป็นรูปแบบชีวิตของการไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วคือมีความท้อแท้กับชะตาชีวิตท้อแท้กับศักยภาพตัวเองแล้วก็จะใช้ชีวิตอาจจะมีงานหรือไม่มีงานก็ได้นะแต่เรียกว่าใช้ชีวิตแบบไม่มีความจริงใจไม่ใส่ใจกับงานไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีความรับผิดชอบถ้าเป็นคนมีงานทำก็ทำงานแบบขอไปทีไอ้เหี้ยแบบมึงเอาเงินมากูมาตอกงานเข้าอันเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยงละป่ายลั่นจะไม่เหมือนกับกลุ่มนอนราบละเพราะอันนี้คือมันเริ่มกระทบแนวคิดของตัวเองกำลังใจของตัวเองในระดับหนึ่งอันนี้คือกลุ่มที่2ส่วนกลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม need สำหรับคนที่ไม่ทราบว่ากลุ่ม need คืออะไรจริงๆแล้วมันเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาผ่านเรื่องนี้กันมาก่อนเราแบบว่า10-20 ปีแล้วแต่ว่ามันกำลังเข้ามาในประเทศที่เจริญตามประเทศที่เศรษฐกิจกำลังตามอยู่เนี่ยผมว่ามันมาประมาณ10 ปีแล้วมันจะอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยสังคมเราก็ต้องเจอ need มาจากการย่อคำของคำว่า not in education employment or training NEET ก็คือเป็นคนที่เรียกว่าเป็นเหมือนแรงงานไร้ประโยชน์มึงไม่มีประโยชน์มึงไม่มีการศึกษาไม่ได้มีการจ้างงานไม่ทำงานไม่ contribute อะไรสู่สังคมแล้วมึงก็ไม่ได้มีความอยากที่จะทำด้วยคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความ specific อย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่มึงดูเหมือนจะมีศักยภาพนะแต่ว่ามึงทิ้งเปล่าเลยแล้วก็ลักษณะของเขาก็คืออย่างที่พี่บวงบอกกินเงินที่บ้านไปเรื่อยๆนั่งวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรอยู่บ้านแล้วพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะไม่เหมือนกับกลุ่มนอนราบกับกลุ่มปล่อยเน่านีดเนี่ยมันมีเงื่อนไขหนึ่งคือมันจะต้องอยู่กับชีวิตมึงนานพอสมควรแล้วมันจะเป็นรูปแบบที่เหมือนจะกินชีวิตมึงไปในระยะยาวหมายความว่าถ้าเขาจะจัดว่ามึงเป็นนีดเนี่ยโอกาสที่มึงจะผงกหัวกลับมาอยู่ในแทร็กเนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามันเริ่มไปเป็นสันดานมึงไปแล้วพี่บวงลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นนีดก็คือเป็นคนที่เก็บตัวรุนแรงหรือว่าแทบจะมองหาตัวตนของเขาในสังคมไม่เจอแล้วเขาจะตัดตัวเองออกจากทั้งโลกความเป็นจริงและโลกในอินเทอร์เน็ตถ้ามีตัวตนในโลกอินเทอร์เน็ตก็จะเป็น anonymous ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่แต่ว่ามีชีวิตอยู่เดินเหินกินแล้วผมเชื่อเลยว่าที่ดูผมอยู่เนี่ย 3,000 กว่าคนเนี่ยมีนิดอยู่ไม่น้อยคือผมไม่ได้จะโทษว่าเขาเป็นอะไรที่ผิดนะผมไม่ได้มองว่านิดเป็นอะไรที่มันจะต้องประณามผมมองคน3กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นนอนราบปล่อยเน่าหรือนิดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นแฟกต์หรือเป็นสถานการณ์ของชีวิตแต่ว่าไอ้คำว่า loser เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการตัดสินมันเป็น judgment นะพี่บวงมันเหมือนกับตอนที่เราคุยกันเรื่องของไอ้คำว่าคนโง่คือ loser มันเป็นเหมือนคำที่ใช้โจมตีมากกว่าแต่ว่าคุณจะเป็น loser ไหมมันต้องดูแบบ deep เข้าไปที่ mindset มึงเลยอะว่ามึงเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่ามันไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ชีวิตไงอันนี้คือในมุมผมพี่บวงเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อไหมพอจะเข้าใจแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมพูดถูกหรือผมพูดแฟกต์นะอันนี้คือความเข้าใจของผมทีนี้ผมจะถามพี่บวงว่า3กลุ่มที่ผมพูดมาเนี่ยในมุมพี่บวงจัดว่าเป็นลูเซอร์ไหมในมุมของพี่บวงลูเซอร์มันคืออะไรนั่นน่ะสินะคือแน่นอนว่า loser ถ้าแปลตรงตัวมันก็แปลว่าผู้แพ้นั่นแหละใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นคอนเทกต์ของการแข่งขันคือถ้ามันเป็นคอนเทกต์ของการเรียกคนในสังคมอ่ะมันจะไม่เชิงมันไม่เชิงเป็นการแข่งขันที่คนมันสมัครใจแต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถเถียงได้ว่าชีวิตมันก็คือการแข่งแย่งชิงดีกันน่ะในมุมหนึ่งมันก็ในมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่ามันจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าสำหรับผมอ่ะผมมองว่ากลุ่มแรกกับกลุ่ม2อ่ะมันเรียกว่ามันเป็นสถานการณ์ของชีวิตที่แบบว่าใช้คำว่าปล่อยไหลเหรอแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันไม่ได้ส่งปัญหาไปถึงใครไงแต่ผมมองว่ากลุ่ม3อ่ะส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าเขาก็ร่างกายแข็งแรงแล้วบางคนก็จบสูง
ใช่บางคนแต่มี สุ การ ด ศึก ท้า ษาย ด้ ก็ วยนะ เลือกที่จะเป็นภาระของคนอื่น ถึงแม้บางคนจะบอกว่าก็บ้านกูมีตังค์อะแต่คือผมมองไปถึงอนาคตอะนะ ผมมองว่าคนเราอะมันต่อให้จะมีตังค์มากแค่ไหนอะมันก็ไม่มี value อยู่ดี ถ้าสมมุติว่า คุณไม่ทำตัวเองให้มีคุณค่า แล้วถ้าคุณปล่อยไปนานๆน่ะ สุดท้ายอะคนที่เจ็บปวดที่สุดจะเป็นตัวคุณเอง ตอนที่คุณแก่ เพราะ ตัว ว่า ไปอืม มันไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนอะสิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่มีวันเอากลับมาได้คือเวลา อืม แล้วคนเราอะครับ ลึกๆแล้วอะผมว่ามันฝังรากลึกอยู่ใน DNA ของทุกคนคือ คนเราลึกๆแล้วมันต้องการให้คนอื่นเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ใช่ คนเป็น need ส่วนใหญ่อะมันจะเป็นคนอายุประมาณแบบ20 ต้นๆเขาจะยังแบบว่าไม่คิดหรอกว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรกับเขามากมาย โดยเฉพาะกับคนที่แบบว่าที่บ้านมีตังค์ก็แบบอ้าวบ้านกูมีตังค์อะ อืม แต่ว่าพอคุณใช้ชีวิตผ่านไปถึงประมาณสัก30 ต้นๆน่ะ ไอ้10 ปีตรงนั้นน่ะ ถ้าสมมุติคุณใช้ไปแบบว่าแม่งอยู่แต่ที่บ้านก็กินตังค์ที่บ้านไปอะมันหายไปแล้วถูกเปล่า? ใช่ แล้วหลังจากนั้นน่ะ คือ value ในตัวเองอะมันไม่มี แต่เวลามันหายไปแล้ว คนที่ทรมานที่สุดมันก็เป็นตัวเขาเอง ใช่ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งอะผมก็ไม่อยากจะไปบอกว่าใครเป็น loser หรืออะไร แต่ผมอยากจะพูดให้เห็นว่าแบบ ไอ้เชี่ย คือคุณทำตัวเองอะ นึกออกใช่เปล่า? อยากจะเตือนแล้วกัน ใช้คำว่าอยากจะเตือน แล้วก็บางทีมันเป็นความใจดีของคนที่แบบ เขาใช้คำว่าอะไร ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า enabler อะใช่เปล่า? ยังไง? คนที่แบบยอมให้คนอื่นเกาะ ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ แบบลูกไม่ทำงาน เรียนจบมาแล้วอยู่บ้าน ก็ อย่างน้อย ๆ ก็เลี้ยงเขาได้ ก็เป็นห่วงเขา รักเขา ก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ไปก่อน อันนี้ประเด็น คือ ดี ส่วนใหญ่มันมาคู่กัน การมีคนแบบปล่อยให้อยู่แบบนั้นได้อะ นึกออกใช่เปล่า? คือคำถามก็คือว่า ผมมีคนที่เป็นลักษณะเนี้ย พิมพ์มาคุยกับผมค่อนข้างเยอะนะ แล้วเขาเหมือนเขาพยายามจะดิ้นรนหาทางออกว่า เขาก็รู้ตัวนะเว้ย เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่มีการศึกษา พี่โบ้ก็นั่งดูยูทูบ นั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเองอยู่ในสภาวะ need อยู่ ซึ่งผมไม่ได้แบบว่ารังเกียจ หรือว่าจะถมถุย อะไรงี้นะ แต่คำถามคือ มันเป็นความผิดส่วนบุคคล หรือมันเป็นความผิดที่สิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอม หรือว่าทำให้เขาไม่มีศักยภาพในการต่อสู้พี่บง พี่บงมองว่าอันไหนมีปัจ ใช่ จัยมากกว่า? อย่างแรกอะนะที่พี่บิ๊กบอก ผมถึงได้บอกว่าผมไม่อยากจะแปะป้ายคำว่า loser ให้ใคร ผมเข้าใจว่าบางทีมันเป็นการแบบว่าเขาเป็นภาระคนอื่นก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันเป็นภาระตัวเองมากที่สุดในอนาคต อย่างที่ 2 อะผมคิดว่า มันทั้งคู่พี่บิ๊ก คือมันทั้งตัวคนที่มีปัญหาเองกับตัวคนที่เป็น enabler ก็คือยังคอยให้ทรัพยากรเขาอยู่ เพราะผมว่ามันแทบไม่มี need ที่บ้านไม่มีตังค์อะ ส่วนใหญ่ need คือต้องบ้านมีตังค์ need ที่บ้านไม่มีตังค์ก็คือ homeless ใช่ กันแล้วเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมหนึ่งคือถามว่า homeless แม่งก็ครบ 32 อะ เขายังอยู่อย่างนั้น ก็คือมันก็เป็นปัญหาที่ตัวเขาเองไง ใช่ เขาเลือกที่จะไม่สู้แล้ว ผิด เพราะฉะนั้น ทั้ง 2 ผ ส่ว ม น เลยมองว่า need เนี่ยมันเป็นทั้ง 2 ส่วน มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง ผมเห็นด้วย อย่างที่ผมพูดไปตอนแรก ทั้ง 3 กลุ่มที่พูดมา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พูดถึงไอ้คำว่า loser นะ คือผมมองว่ามันเป็นสถานการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่ว่าเราจะตัดสินว่ามันเป็นเพราะมึง หรือเป็นเพราะแม่มึงมากกว่า ผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับปัจเจกแล้ว แต่ละอันผมว่า detail มันต่างกันเยอะ พูดยากนะ ทีนี้เข้ามาประเด็นของคำว่า loser พี่บวง แล้วถ้าเกิดว่าผมถามพี่บวงว่า คนจำนวนมากที่ยังอยู่ในtrend ปกติใช้ชีวิตอยู่บนมาตรฐานทั่วไปเนี่ย เขามองคน 3 กลุ่มเนี่ย หลายคนเนี่ยเขาตี loser เลยนะ เฮ้ย มึง loser เฮ้ย ทำไมมึงไม่ทะยาน ก็เพราะมึงทำไม่ได้ ก็เพราะมึงยอมแพ้ไง มันก็จะมีคนประมาณเนี้ยที่แบบว่ามึงเป็นคนที่ยืนอยู่บนเรือ แล้วมึงก็มองไอ้เหี้ยคนที่จมน้ำอยู่นอกเรือบอกว่าไอ้สัตว์พวกมึงกระจอกอะมึงไม่พยายามเยอะหน่อย ซึ่งจริง ๆ แล้วอะไอ้เชี่ยมันมีปัจจัย 108 มากเลยกับการที่มึงมาเป็นคนที่ยืนอยู่บนเรือ โอเค มึงอาจจะพยายามมากกว่าคนอื่น ก็เป็นไปได้ มันเป็นความพยายามของมึง
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้เหี้ยที่นอนอยู่นอกเรือนั่นนะมันจะเป็นความผิดเขาทั้งหมดคือมันดีเทลมันเยอะมาก แต่ว่าพอผมได้ยินบางคนน่ะเขาตีคน3 กลุ่มเนี้ยว่าเป็นลูเซอร์มันก็ทำให้ผมกลับมานั่งคิดไงว่า แล้วอะไรมันควรจะเป็นคำจำกัดความของคำว่า loser ผมมาถามพี่บงผมไปนั่งเกามาแล้วแต่ผมถามพี่บงก่อนมันอาจจะไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เพราะว่ามันเป็น judgment ไงมันเป็น opinion พี่บงไอคำว่ามึงแม่งโง่ว่ะมึงแม่งขี้แพ้ว่ะแต่สำหรับพี่บงถ้ามึงจะตีว่าอันเนี้ยเป็น loser เนี่ยอะไรคือ loser สำหรับพี่บงจริงๆผมไม่นั่งคิดผมไม่เคยด่าใครว่า loser หรือว่าไอ้ขี้แพ้เลยนะก็ดีก็คือเป็นสิ่งที่ดีพี่บงผมเพราะผมไม่ค่อยมองอะไรเป็นการแข่งขันเท่าไหร่อ่ะผมจะไม่ด่าใครว่า loser แต่ว่าผมไม่ชอบคนที่เป็น bad loser อะพี่บิ๊กยังไงพี่บงยังไงคือเวลาแน่นอนว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีการแข่งขันอะไรมากมายเป็นกิจลักษณะแต่ถ้าเราไปเล่นเกมโดยเฉพาะเกมออนไลน์ PVP แบบพวกโมบ้าแบบเล่น L เล่นดอทเงี้ยสุดท้ายตอนจบเกมมันก็จะมีการตัดสินอยู่แล้วว่าใครเป็นคนแพ้ใครเป็นคนชนะในเกมนั้นถูกปะล่ะใช่ผมไม่ชอบคนที่แบบผมไม่ชอบ bad loser กับ bad winner คือไม่ว่ามันทั้งสองด้านไม่ว่าจะเป็นคนแพ้หรือคนชนะแต่ทำตัวแย่ใส่อีกฝ่ายในมุมผมอะคือแบบแพ้แล้วไม่ยอมแพ้แบบหาเหตุผล108,900มาอ้างว่าแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ด่าคนนู้นคนนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็ไม่ชอบ bad winner เหมือนกันก็คือชนะแล้วข่มคนอื่นก็เรียกว่าไม่ชอบคนท็อกซิกอะเพราะฉะนั้นในมุมผมไม่ค่อยใส่ใจที่จะนิยามคำว่า loser เท่าไหร่นะแต่ถ้าจะถามผมก็ไม่รู้จะให้คำนิยามยังไงผมว่าพี่บวกตอบดีแล้วทุกๆมุมที่พี่บวกเสนอเรื่องนี้มาดี ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ใช้คำนี้ในการที่จะโจมตีด่าใครหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่คำที่เราใช้อยู่แล้ว เราก็จะด่าเจ็ดแมมอะไรด่าอย่างอื่นแทน แต่ว่ามันไม่ใช่ในมุมที่ว่าเราด่าใครหรือไม่ สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันมีคนจำนวนมากพี่บวง ที่เขาเป็นคนใน3 กลุ่มนี้ แล้วเขาด่าตัวเองว่ากูคือลูเซอร์แล้วการที่ผมมานั่งคิดเรื่องนี้เพราะผมต้องการจะส่งมุมมองของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมว่าพวกคุณหลายคนคิดผิด เพราะว่าผมหลังจากที่ไปนั่งคิดเรื่องนี้มาแล้วคน3 กลุ่มนี้จะเป็นลูเซอร์หรือไม่มันไม่ได้อยู่ที่สถานะชีวิต แต่อย่างที่ผมบอกลูเซอร์มันเป็น mindset มันเป็นนิสัยของคนบางคน ซึ่งมันไม่ใช่มันอยู่ที่ใจมันยอมรับไปแล้วว่ามันแบบมันไม่มีศักยภาพพอที่จะแบบทำให้ชีวิตตัวเองดีใช่คือถ้าเราเอาคำนี้มาแปลอย่างที่พี่บุกพูดตอนแรก loser คือเป็นผู้แพ้ถูกไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ความหมายนั้นที่เราหมายถึง เวลามันมีคำว่าไอ้ขี้แพ้เข้ามาในหัวเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าสมมุติว่าพี่บวกกับผมเล่น .a กันแล้วผมแพ้ ผมไม่ได้มองว่าผมเป็นไอ้ขี้แพ้ ถูกไหมคือมันไม่ได้แปลตรงตัวแบบนั้นน่ะ ความล้มเหลวของชีวิต1 ครั้งหรือความล้มเหลวหลายๆครั้งมันไม่ได้บอกว่ามึงเป็นคนขี้แพ้แต่มันคือว่าเมื่อมึงเจอความล้มเหลวmindset มึงเป็นยังไงอันเนี้ยผมว่าเป็นตัวกำหนดมากกว่าซึ่งที่ผมไปคิดมานะแล้วมันตรงกับที่พี่บวงพูดเมื่อกี้นี้เลยก็คือสำหรับผมคนขี้แพ้แม่งคือคนที่แม่งแพ้ไม่เป็นเว้ยมึงไม่เข้าใจว่าการแพ้คืออะไรแล้วมึงไม่มี process การย่อยการแพ้ในชีวิตมึงคือไอ้ที่มันไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่มึงจะชนะตลอดทุกเรื่องในชีวิตมึงทุกมุมทุกขามึงนึกภาพออกไหมมันต้องมีเรื่องที่มึงแพ้อยู่แล้วมึงต้องเจอหลายครั้งแต่ว่าพอมึงเจอเรื่องแพ้แล้วมึงยอมรับมึงดีลกับมันยังไงมึงมองตัวเองยังไงแล้วก็มึงย่อยมันยังไงมึงทำความเข้าใจหรือมึงแสดงความรับผิดชอบกับความผิดพลาดอันนั้นยังไงผมว่าไอ้รายละเอียดตรงเนี้ยมันคือการบอกให้รู้ว่าเราแพ้เป็นไหมแล้วเราเอาไปพัฒนาต่อได้ไหมถ้าคุณแพ้เป็นแล้วคุณสามารถทำความเข้าใจให้อภัยตัวเองมีความรับผิดชอบกับความผิดพลาดของตัวเองต่อผู้อื่นแล้วก็เอามันมาพัฒนาได้ผมไม่เรียกว่าการแพ้นี้เป็นคนขี้แพ้ไงแต่คนขี้แพ้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอในชีวิตมันจะเป็นคนที่มันมีหลายๆอย่างในชีวิตมีสถานะที่ค่อนข้างเยอะแต่เพราะว่าพอมึงแพ้อย่างหนึ่งแพ้มุมหนึ่งหรือว่าไปเถียงแพ้นิดนึงเล่นเกมแพ้หน่อยนึง
มึงจะแสดงนิสัยของคนที่แพ้ไม่เป็นออกมาก็คือเป็นนิสัยที่ค่อนข้างท็อกซิกเหมือนที่พี่บวงพูด อืม แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่มุมนั้นมุมเดียว ที่ผมคุยกับแฟนผมซึ่งแฟนผมเป็นนักจิตวิทยาเนี่ย ผม ลิสต์ออกมาได้ 4 อย่างที่มันเป็น mindset ของ loser ในมุมผมจะเรียกว่าเป็น loser แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็น fact เหมือนเดิม ผมมองว่ามันเป็นความคิดเห็นนะ กลุ่มแรกคือเวลาคุณล้มเหลวหรือพ่ายแพ้กับชีวิตเนี่ยแล้วคุณมองตัวเอง คุณตัดสินตัวเองแบบค่อนข้างไปในทางที่มันดาร์กมากๆอะคือมันจะเป็นคำที่เคยเป็นในหัวว่าแบบเฮียก็กูเป็นแบบเนี้ยก็กูได้แค่เนี้ยมึงทำไมวะมึงจะมาแนะนำอะไรกูมากวะก็เฮียมึงอย่ามาคุยกับกูเพราะกูทำได้แค่เนี้ยคือการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาเองอ่ะมันเหมือนกับการจะไปทำลายตัวเขาอย่างไงก็ไม่รู้อ่ะสมองมันจะแบบว่ามันจะออโตเมติกไม่รับคำแนะนำแล้วก็ต่อต้านการเติบโตอันเนี้ยสำหรับผมเป็น mindset หนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้ท็อกซิกกับคนอื่นนะแต่แน่นอนมันท็อกซิกกับตัวมึงเองเพราะว่ามันตัดสินตัวเองแรงเกินไปซึ่งบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกที่มันแย่มากๆสำหรับบางชีวิตที่มึงเจอคือมึงเกิดมามึงไม่มีอะไรดีแล้วมึงเจอแต่สภาพแวดล้อมเหี้ยๆแล้วมันก็บีบให้มึงเป็นความคิดแบบนั้นมันก็เป็นไปได้แต่หลายครั้งที่ผมเจอแบบนั้นนะผมไม่ค่อยอยากจะเรียกลูเซอร์เท่าไหร่เพราะว่ามันมีปัจจัยภายนอกเยอะแต่ไอ้ที่มันจะเป็นลูเซอร์เลยก็คือไอ้ที่ชีวิตมึงมีหลายอย่างก็ดีอยู่แล้วอะแต่ว่ามันแพ้แค่เล็กๆน้อยๆอะแต่แบบมึงท็อกซิกเลยอะอันเนี้ยสำหรับผมก็จะแบบไอ้เชี่ยมึงไม่จำเป็นจะต้องระเบิดความท็อกซิกของมึงออกมาแบบนั้นเว้ยมึงไม่จำเป็นจะต้องวางตัวแบบนั้นอันนี้คือข้อแรกข้อที่2ก็คือ mindset ที่ว่ามึงไปโฟกัสกับเหตุผลของชีวิตของตัวเองว่ามันอยู่นอกเหนือตัวเองหมายความว่ามึงชอบโทษสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมึงมากจนเกินไปไม่ได้บอกว่าโทษไม่ได้นะแต่พอมึงโทษมากเกินไปแล้วเนี่ยมึงไปโฟกัสแต่ว่าไอ้เหี้ยระบบแม่งแย่ไอ้เหี้ยแฟนเก่าคนนี้แม่งห่วยโชคกูแม่งไม่ดีสังคมแม่งส้นตีนแล้วแบบพอทุกอย่างมันไม่ใช่ความรับผิดชอบมึงอะมึงก็ไม่มีแรงที่จะเปลี่ยนแปลงไงผมว่า mindset แบบเนี้ยก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นอะไรที่มันทำร้ายตัวเองเหมือนกันอันนี้ข้อที่2ส่วนข้อที่3เนี่ยผมว่าอันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินพี่บวงก็พูดเยอะคือคำว่า victim mentality เล่นบทเหยื่อเล่นบทเหยื่อเนี่ยบางทีมันพูดยากนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นบุรุษพยาบาลที่ไต้หวันแล้วชอบเอาเรื่องมาเล่ามันจะมีเพื่อนของเขาอะเป็นนางพยาบาลอีกคนหนึ่งที่อีดอกอีเฮียเนี่ยชอบเล่นบทเหยื่อมาก ชอบป่วยชอบมีปัญหาทำงานช้าทำงานไม่ได้มาตรฐานแต่พอหัวหน้ามาทักนิดนึงว่าเฮ้ยเราทำงานอยู่ในสถานพยาบาลอ่ะเราต้องดูแลคนป่วยคนไข้อ่ะเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องความตรงต่อเวลาเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะพอมีคนมาพูดดีๆนิดนึงแม่งร้องไห้แตกแล้วบอกว่าหนูเหนื่อยลูกอยู่ที่บ้านอะไรคือแม่งก็จะแบบว่าแสดงความเป็นวิกทิมออกมาที่มันดูท็อกซิกมากๆมันดูไม่ได้รับความเห็นใจแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเคสแบบเนี้ยผมว่าไอ้ที่นี่ก็ค่อนข้างหนักอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่าอะไรคือที่มาที่ไปที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้แต่มันก็ตัดสินยากแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าคือพอว่ามึงมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อก็เท่ากับว่ามึงมองว่าตัวเองเป็นคนถูกต้องหมดโลกผิดคนอื่นผิดใครเตือนกูมึงผิดหมดเพราะว่ามึงไม่เข้าใจว่ากูกำลังเผชิญอะไรอยู่ซึ่งมันก็วัดยากบางทีสิ่งที่มึงเผชิญมันยากจริงแต่ว่าในหลายๆสถานการณ์ที่มึงอ่ะคือลูเซอร์คือสถานการณ์มึงมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่มึงแสดงออกมันแย่ขนาดนั้นมึงเกลียดคนที่พูดว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ยเพราะว่าการที่คนมาบอกว่ามึงสามารถเปลี่ยนนิสัยท็อกซิกของมึงได้นะมันเหมือนกับว่ามึงไปคุกคามเรื่องเล่าที่มันเก็บเอาไว้ใช้ปกป้องตัวเองอ่ะมันจะมีไม้ตายความเป็นวิกทิมเนี่ยคอยบอกคนอื่นตลอดว่าไอ้สายก็กูเป็นแบบเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าคนอื่นมันแนะนำไม่ได้จนกระทั่งชีวิตมึงอ่ะมึงจะต้องเจ็บจนมึงต้องเปลี่ยนเองอ่ะเมื่อไหร่ที่คำแนะนำหรือความหวังดีของคนรอบข้างที่รักมึงพยายามจะเข้าไปช่วยมึงแล้วมึงถีบออกหมดตลอดมึงทำร้ายเขากลับตลอดกูว่ามึงลูเซอร์ค่อนข้างหนักแบบว่าอันนี้ไม่ได้แบบมีอารมณ์ด่าด้วยนะคือมันไม่ได้แค่ท็อกซิกกับตัวมึงมันท็อกซิกกับคนที่มึงรักคนที่พยายามจะกอบกู้มึงอะพี่บอกมึงเข้าใจกูไหม
อืมกลุ่มที่สี่ก็เหมือนกับที่พี่บ่วงพูดเมื่อกี้นี้ คือกลุ่มคนที่ handle หรือจัดการกับความโกรธ ความอิจฉาและความพ่ายแพ้ไม่เป็น อืม มึงมีความโกรธกดลึกเอาไว้ในใจมึงมาก แล้วมึงไม่รู้จะ handle กับมันยังไง มันเลยกลายไปว่า บทสนทนาหรือปฏิสัมพันธ์ของมึงกับคนทั่วไป ไม่ว่าจะคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนในโซเชียลมีเดียมันกลายเป็นเหมือนกับมึงเอาความโกรธมาระบายตลอดเวลา นั่นมันคือความท็อกซิกอย่างหนึ่ง เพราะว่ามึง handle มันไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่จะโกรธแบบนั้นนะ บางครั้งมันไม่ใช่ความผิดมึงแล้วมันน่าโกรธจริงๆ แต่ว่าความสามารถในการ handle หรือรับมือกับอารมณ์มึงอันนี้มึงต้องมี ถ้ามึงไม่มี แล้วมึง ใช่ ท็อกซิกมึงก็ one type of loser หรือความอิจฉาซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเรามีการเปรียบเทียบ คือความอิจฉามันมีได้ แต่ว่ามึง handle กับความรู้สึกนี้ยังไงแล้ว มึงสามารถทำใจยอมรับเข้าใจได้ไหมมึงดีลกับตัวเองได้ไหมแล้วมึงพรีเซนต์ตัวเองออกมาได้ไหมอย่างที่พี่บ่วงบอกบางครั้งลูเซอร์มันไม่ได้เป็นที่ผู้แพ้ มึงเป็นผู้ชนะมึงก็เป็นลูเซอร์ mentality ได้มันอยู่ที่การ handle ความรู้สึกมึงและการพรีเซนต์ตัวเองหรือมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมใบนี้ อืม อืม อีกอันหนึ่งก็คืออับอายกับความพ่ายแพ้ อันนี้ตรงกับพี่บวงเลย เวลามึงพ่ายแพ้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยมึง react กับมันยังไง คนกลุ่มหนึ่งที่ผมพบเจอมาในชีวิตเยอะมากเลยนะ คือกลุ่มคนที่พอแม่งแพ้แล้วนะ แม่งแพ้ไม่เป็น แม่งจะเสแสร้งแล้วแม่งจะ acting เหมือนแม่งเป็นผู้ชนะ พยายามจะแบบว่าทำว่าตัวเองยังชนะอยู่พูดแบบปกติไปเลย แล้วก็ปล่อยให้ไอ้เหี้ยความพ่ายแพ้ของมึงมันเลือนหายไป เบื้องหลังมึงท็อกซิกมาก แต่เบื้องหน้ามึงพยายามจะกบเกลื่อนพยายามจะสร้างภาพ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของลูเซอร์ที่ชีวิตมึงมึงไม่ได้จำเป็นจะต้องท็อกซิกขนาดนั้นมึงมีหลายอย่างแล้วแต่มึงไม่รู้จะรับมือหรือมึงจะยอมรับกับความจริงที่มึงพ่ายแพ้ในบางมุมยังไง จนมึงจะต้องมีพฤติกรรมที่มันดูเสแสร้งมากๆ แล้วมึงไม่สามารถพูดความในใจมึงออกมาได้มึงกลายเป็นคนที่ ไม่ว่ายังไงกูก็จะอยากชนะ ถ้าไม่เสแสร้งก็ต้องโกงอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องหาเทคนิคมาไปเอาชนะมุมอื่น หรือไปปั้นเรื่องแต่งเรื่องโกหกที่อะไร มันจะมีสารพัดวิธี108ที่คนมันจะพยายามปิดความพ่ายแพ้ของตัวเองเอาไว้อันเนี้ยเป็น4กลุ่มที่ผมคุยกับแฟนแล้วผมสรุปออกมาได้ว่า มันก็ดูเหมือนจะเข้าเขาซึ่งในส่วนสุดท้ายที่ผมคุยกับแฟนนั่นคือว่าลูเซอร์เนี่ยมันรักษาได้ไหมแฟนผมบอกว่า mentality แบบนี้เนี่ยในเชิงวิชาการนะมันมี3แบบแบบแรกคือกลุ่มที่ยังมี self awareness อยู่คือมึงยังมีความเจ็บปวดกับสิ่งที่มึงพ่ายแพ้ในชีวิตคือเรียกว่ารู้ตัวแต่ยังรู้ตัวนะอาจจะแบบ handle ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็รู้ตัวบางทีก็มีไประบายกับเพื่อนคนนั้นคนนี้กลุ่มนี้มีโอกาสหายได้ไม่ว่ามึงจะเป็นนอนล่าปล่อยเน่าหรือนีดหรือมึงเป็นลูเซอร์4อันนี้ทั้งหมดว่ามึงจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามึงยังมี self awareness ถึงความเป็นจริงมึงยังพอมีโอกาสรักษาได้แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นเลเวล2เนี่ยเป็นเลเวลที่แบบมึงเริ่มยึดติดกับความเป็นลูเซอร์มึงแล้วมึงโต้แย้งมึงหันหน้าหนีจากความเป็นจริงมึงยอมแพ้ไม่ได้มึงไม่กล้าที่จะพูดเขาว่าขอโทษหรือจะคิดแต่ว่าไอ้ชื่อครั้งนั้นกูผิดนะกลุ่ม2นี่เรียกว่าเปลี่ยนยากเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่คนรอบตัวไม่สามารถบอกได้แล้วมันต้องแบบว่ารอวันหนึ่งมันไปแบบกระตุ้นที่อะไรไปกระตุ้นให้แบบว่าจิตสำนึกมึงมันเติบโตขึ้นมากลุ่มนี้ต้องรอวันที่เจ็บพอก่อนถึงจะเปลี่ยนแปลงได้เรียกว่าเปลี่ยนยากแต่เปลี่ยนได้แต่กลุ่มสุดท้ายที่มันเข้าไปในเลือดมึงแล้วจนมันกลายไปแบบว่ามึงกลายไปเป็นคนที่ไม่มีความจริงใจแบบ 100% แล้วมันก็มีคนแบบนี้ที่ว่าเรียกว่ามันเป็น loser แบบ completely แล้วมันก็จะเป็นคนที่เป็นอันตรายต่อทุกสิ่งทุกอย่างต่อคนโดยรวมต่อคนรอบข้างแล้วก็ต่อตัวเองก็สำหรับหลายๆคนที่อยู่ในสภาวะชีวิตที่แตกต่างนะแล้วก็พิมพ์เข้ามาหลังไมค์มาถามผมเยอะ loser มันคือ mindset มันคือวิธีการคิดมันไม่ใช่สถานะหรือผลลัพธ์ชีวิตที่มึงกำลังประสบอยู่แค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกับคนจำนวนมากที่เผชิญชีวิตที่มันยากลำบากหลายครั้งหรือหลายกรณีหลายคนมันไม่ได้เป็นความผิดมึง
ที่ชีวิตมันมาถึงจุดนี้ แต่ว่าถ้ามึงจะออกจากจุดนี้ แม่งขึ้นอยู่กับมึงอย่างเดียวคือมึงเล่นเกมแบบ difficult mode อ่ะ มึงกด expert เลย ใช่ ชีวิตมัน expert มาเลยนะพี่บวงนะอันนี้คือพี่บวงจะฝากอะไรกับประเด็นตรงนี้ คือผมว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณมีมุมมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยทำไมสู้คนอื่นไม่ได้ คือมันก็เป็น loser mentality อะนะ อืม แต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าคุณรู้ตัวแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคือผมอยากให้คุณมองในมุมนี้ มันการที่คุณมีความคิดแบบนั้นมันคือคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไปไงแล้วคุณเห็นแต่แบบในโซเชียลมีเดียคุณเห็นแต่คนที่เขาแบบโชว์ด้านดีๆออกมา แต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจก่อน ผมว่าขั้นแรกมันคือการทำความเข้าใจว่าทุกคนมันมีขึ้นมีลงมันมี up and down ทุกคนมันเจอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่แม่งรวยแค่ไหน มันมีอำนาจมากแค่ไหน แต่ผมว่าทุกคนมันต้องเจอขวากหนามต้องเจอปัญหาในชีวิต อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นน่ะคุณเปรียบเทียบกับภาพลวงตาไงนึกออกปะคุณเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันไม่ได้อยู่บนความเป็นจริงอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่คุณจะไปชนะอะไรแบบนั้นน่ะ มันเป็นแบบภาพลวงตาที่คุณคิดไปเองว่าคนอื่นมันเพอร์เฟกต์แต่ทุกคนมันเจอขวากหนามหมด ทุกคนมันเจอปัญหาในชีวิตประจำวันหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำความเข้าใจตรงนี้ได้อะแล้วคุณเลิกที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น พอคุณเลิกที่จะเปรียบเทียบอะมันจะไม่มีการแข่งขันไง อืม พอมันไม่มีการแข่งขัน มันก็จะไม่มีการชนะหรือแพ้ คุณก็คิดแค่ว่า คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง คุณคิดแค่นั้น ไม่ได้จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปแข่งขันจะไปเปรียบเทียบอะไรกับใคร แค่พัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ย เติมเต็มความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ แค่ว่าเราเป็นคนมีคุณค่ากับตัวเองกับคนรอบข้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่หาเงินเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยครับ แค่เป็นคนที่เราสามารถอยู่กับตัวเองและคนรอบข้าง แล้วมันมีช่วงเวลาที่ดีได้ แค่นี้ก็คือคุณเป็นคนมีคุณค่าแล้วมันก็จะไม่มีคำว่าชนะหรือคำว่าแพ้ไม่มีคำว่าผู้ชนะหรือไม่มีคำว่าไอ้ขี้แพ้ก็แค่เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อย อืม ๆ คือมันมีนักปรัชญาคนหนึ่งที่เขาเคยบอกว่าสิ่งสูงสุดที่ในฐานะมนุษย์เราคนหนึ่งเราจะทำได้เนี่ยคือเราขวายคว้าอำนาจ แต่มันไม่ใช่อำนาจที่จะแบบสั่งการคนอื่น ไม่ใช่อำนาจที่จะเอาไว้ใช้ทำผิดแล้วก็ไม่โดนลงโทษนะ แต่มันคืออำนาจในการควบคุมร่างกายและจิตใจของเรา ซึ่งอำนาจนั้นน่ะมันจะมาจากการพัฒนาตัวเองแหละใช่ไหมอำนาจทางกายภาพมันก็คือร่างกายคุณแข็งแรง คุณมีสุขภาพที่ดี คุณมีมวลกล้ามเนื้อคุณสามารถทำอะไรได้ตามที่คุณต้องการได้มากกว่าคนอื่นอำนาจของจิตใจมันก็คือคุณมีความรู้ คุณมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง คนมันก็อยากคุยกับคุณนะวะ อืม สองอย่างเนี้ยถ้าคุณมีความรู้กับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง คนส่วนใหญ่ก็อยากคุยกับคุณ อืม คุยแล้วไม่เบื่อ คุยแล้วไม่โดนตัดสิน คุยแล้วคุณไม่ด่าเขาใช่ไหม ใช่ นี่คืออำนาจที่คุณต้องขวายคว้า เพื่อที่จะมีคุณค่า แค่นี้แล้วทุกอย่างมันจะตามมาครับ อืม แต่ย้ำอีกครั้งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก คือผมคิดว่าชีวิตใครชีวิตมัน อันนี้มันเป็นคำแนะนำจากคนที่ก็ เราไม่ใช่คนแก่เราไม่ได้แบบว่าชีวิตมันจะจวนจบสิ้นแล้วนะ เราก็แค่วัยกลางคน คือผมก็ผ่านชีวิตมาในระดับหนึ่ง ผมก็เห็นทั้งคนที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาควบคุมตัวเองได้ แล้วผมก็เห็นว่าผลที่ตามมามันเป็นยังไง มันแตกต่างกันแค่ไหน เราเห็นทั้งคนที่อายุน้อยกว่าเรา เราเห็นทั้งคนที่อายุเยอะกว่าเรา อืม และเห็นมาหลายรูปแบบ คือมันคงไม่ใช่ทุกรูปแบบที่ชีวิตมันจะมีให้เห็น แต่ผมก็เห็นมาหลายรูปแบบ แล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผมแหละ ว่าผมอยากจะเป็นแบบไหนถูกไหม แล้วผมเอาความรู้มาแบ่งปัน มันก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละว่า คุณฟังผมแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง 100% แต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งให้คุณไปตัดสินใจ แล้วคุณลองไปดูคนอื่นด้วยก็ได้ แล้วมันก็คือทางเลือกของคุณแหละครับ ชีวิตคุณน่ะ คุณมีเวลาจำกัดบนโลกเนี้ย คุณจะใช้ยังไง มันก็คงไม่มีใครตัดสินได้นอกจากตัวคุณนั่นแหละ สุดท้ายแล้วอ่ะ ใช่ไหม อืม ใช่ นอกจากว่าคุณจะไปทำผิดกฎหมาย คุณก็โดนตัดสินเข้าคุก อะไรก็ว่ากันไป ใช่ ผมจะพูด
คล้ายๆพี่บวก แต่ว่าจะเป็นอีกมุมเสมอเวลาที่หลายๆคนเขาไปติดหล่มชีวิตที่มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามันเป็นลูเซอร์หรอก แต่ว่ามันมีความนอนราบในระดับลึก แล้วก็มีความปล่อยเน่าในระดับสูง อะไรประมาณเนี้ยผมจะบอกเสมอว่า พอเวลาวิชั่นเรามันสั้น เราเห็นแต่เฉพาะเนี่ยเพื่อนรอบตัวโซเชียลมีเดียสิ่งที่มึงตามเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเป็นภาพเล็กมากเลย ผมอยากให้คุณได้เห็นโลกทั้งใบหรือชีวิตของผู้คนอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยสิ่งที่เราเปรียบเทียบอยู่เนี่ยแม่งเป็นการเปรียบเทียบที่มันไม่สมเหตุสมผลมากๆเลย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของผมอ่ะมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าไอ้ความเปรียบเทียบเหล่านั้นอ่ะมันมีแต่จะทำร้ายความรู้สึกตัวเราเอง ผมอยากให้คนมองว่าชีวิตอะมันเป็นเกมยาว แล้วจุดขึ้นสูงสุดของชีวิตของเราอะบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดเดียวกับของเพื่อนเราที่เรากำลังเอามาเปรียบเทียบแล้วเรารู้สึกแย่ไม่มีคนจำนวนมากอะที่จุดสูงสุดของชีวิตอะแม่งแบบอยู่ช่วงแบบ60-70อะอย่าง อืม คุณลุง KFC ไอ้เฮียที่คิดค้น อ่า สูตรไก่ทอดอะไอ้ ผู้ชาย เฮีย เคนตะกี้ สิ่งที่แกคิดค้นมา ความมั่งคั่งที่แกคิดมา แกไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไอ้เฮียคือแกตายไปแล้วอะสูตรมันถึงจะถูกเอามาพัฒนามากลายไปเป็นสิ่งที่ แล้วแกก็กลายมาเป็น legendary แต่ว่าชีวิตตอนคุณลุงอยู่อะคือแบบอยู่แบบสมถะพี่บุ๋มอยู่แบบธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือเข้าไปเป็นตำนาน ผมคิดว่าชีวิตมันเป็นเกมยาวแล้วตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจและสุขภาพคุณยังแข็งแรงนะ เราหาจังหวะที่เราจะขึ้นมางอกเงยได้เสมอ ไอช่วงต้น20-30บางคนแต่งงานเร็วบางคนประสบความสำเร็จเร็ว ผมบอกให้ว่าผมเจอที่มันไปล้มลุกมันไปสะดุดล้มตกเหวตอน40-50-60เยอะแยะ ครอบครัวไปพัน อืม ตอนเนี้ยไม่ว่าภาพถ่ายเวดดิ้งของมึงจะสวยงามแค่ไหนอ่ะคุณเอาดูเอาจากสถิติ ชีวิตของคนแต่งงานอ่ะ น้อยกว่า50%น่ะที่แม่งจะไปแล้วตลอดรอดฝั่งนั่นหมายความว่าทุก2คนน่ะทุก2คู่ที่คุณเห็นในชีวิตคุณน่ะมันมีคนหนึ่งอะที่พังและอีกคนหนึ่งที่ไปรอด ทั้งถ้าเกิดว่าเป็น10คู่นะมี5คู่ที่มันจะรักอย่างนั้น แล้วอีก5คู่อะแม่งเดี๋ยวแม่งตีกันชิบหายหรือแม่งเกลียดหน้ากันในบ้านปลายชีวิตเกมมันยาวมาก เพราะฉะนั้น คุณเลิกดูภาพสั้นๆในตอนนี้แล้วโฟกัสที่ตัวเองและพยายามไขว่คว้าอำนาจเหมือนที่พี่บวงบอก ให้ได้แล้ววันที่มันจะเป็นวันของเราอ่ะผมเชื่อว่ามันจะมาถึง แค่เราไม่ยอมแพ้เท่านั้นเอง ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดมาสักกี่ครั้งก็ตามนะฮะ อืม